วิธีเชื่อมต่อแล้วก็ตั้งค่าใช้งานกล้อง MoS ก็เหมือนกล้องทั่วๆไปนะครับแต่ว่าเขาก็จะมีแอปของเขาเองเป็นแอป MoS ชื่อนี้นะครับอันดับแรกก็แกะตัวที่เป็นฟิล์มออกก่อนนะครับตัวนี้เป็นฟิล์มหน้าเลนหน้ากล้องนะแกะตัวนี้ออกเลยนะครับแบบนี้อาจจะเช็ดนิดนึงนะครับแต่จริงๆแล้วเขาก็มาสวยคมชัดอยู่แล้วนะครับตรงนี้วางไว้ก่อนนะครับจากนั้นก็ดาวน์โหลดแอปบนมือถือครับแอปบนมือถือก็ชื่อ MoS ตามที่เขาเขียนแนะนำไว้ในนี้ตามชื่อของยี่ห้อเขาเลยนะครับแอป MoS สามารถดาวน์โหลดมาแล้วก็จะเป็นแบบนี้นี่คือแอป MoS นะสามารถดาวน์โหลดบน Apple Store ก็ได้ Google Play ก็ได้นะครับ MoS ผมดาวน์โหลดไปแล้วก็สมัครด้วยอีเมลนะครับพอสมัครเสร็จแล้ว Verify Code เสร็จแล้วคุณก็จะเข้ามาหน้านี้มันคุ้นๆมากเลยเหมือนกับเทมเพลตของแอป Smart Life แล้วก็ Tuya Smart นะครับลักษณะโครงสร้างเหมือนกันเป๊ะเลยนะพอดาวน์โหลดมาแล้วก็ลองสำรวจนิดนึงนะครับเขาก็จะมีข้อมูลประมาณนี้นะครับสามารถเข้าไปแล้วก็เห็นเมนูเหมือนแอป Smart Life เลยนะครับเป๊ะๆเลยนะเข้าใจว่าคงเป็นแพลตฟอร์มเดียวกันซึ่งแพลตฟอร์มนี้ก็ถือว่าค่อนข้าง stable แล้วก็ใช้งานได้ยาวนานต่อไปนะครับก็มาในนามยี่ห้อ MoS นะถัดจากนั้นคุณก็เปิดหัวกล้องขึ้นมาเช็คนิดนึงใส่ TF card หรือยังไม่ใส่ก็ได้นะครับถ้าใส่ TF card ก็น่าจะสามารถบันทึกได้เลยนะครับวิธีใส่ TF card สำหรับกล้อง MoS รุ่นนี้ก็สามารถใส่ได้ง่ายๆโดยที่หันในส่วนของหน้าทองแดงไปด้านหลังหันหน้ายี่ห้อของ TF card ไปด้านหน้านะครับแบบนี้นะหันหน้ากล้องขึ้นแล้วก็คว่ำ TF card ลงค่อยๆแย่เข้าไปนะครับลองกดใช้เล็บกดเข้าไปกดแก๊กเข้าไปแล้วนะทดสอบอีกทีนี่นะครับถ้ากดง่ายๆแก๊กแล้วก็ล็อกอยู่แบบนี้ถือว่าถูกต้องแล้วนะครับเสร็จแล้วก็ปิดจากนั้นมาที่ตัวฐานกล้องครับเขาจะมีตรงนี้เป็นปุ่ม power นะเลื่อนเปิดนะครับแล้วก็มี USB 5 โวลต์ชาร์จตรงนี้นะครับเสียบตัวโซลาร์เซลล์ก็ตรงนี้เลยผมจะเปิดกล้องนะโอเคปกติแล้วกล้องจะมีแบตจากโรงงานอยู่แล้วนะครับแล้วก็วางไว้แบบนี้ก่อนดูว่ากล้องจะหมุนไหมนะครับโอเคนี่คือไฟแดงติดแล้วนะเหมือนกล้องวอร์มอัพอยู่นะครับโอเคตอนนี้ก็ไฟแดงติดกระพริบอยู่นะเนี่ยครับไฟแดงนะรอกล้องวอร์มก่อนนะครับกล้องวอร์มแล้วหมุนแล้วนะครับถือว่าทุกอย่างปกติดีโอเคนะครับตอนนี้ก็ไฟกล้องแดงๆนะกระพริบนะครับคุณจะต้องรอให้ไฟที่กล้องเป็นสีน้ำเงินก่อนนะครับแล้วมีเสียงถึงดึงนะน่าจะพร้อมแล้วนะครับไฟสีน้ำเงินขึ้นแล้วตอนนี้เป็นไฟสีน้ำเงินกระพริบนะจากนั้นมาที่แอปบนมือถือนะครับแอป MoS ที่คุณดาวน์โหลดไว้นะกดเครื่องหมายบวกครับ Add สแกนครับเราจะสแกน QR code ที่ตัวกล้องนะครับดูว่าจะเจอไหมpairing เขาเขียนตรงนี้ว่า QR pairing นะครับเขาก็จะพยายามเชื่อมต่อไปยังคลาวด์นะครับเข้าใจว่าถ้าเป็นกล้อง 4G ก็น่าจะเชื่อมต่อคลาวด์ของเขาเสร็จแล้วสังเกตจากไฟของกล้องเป็นสีน้ำเงินนะครับเนี่ยไฟสีน้ำเงินปกติแล้วเขาจะออกเน็ตได้อยู่แล้วนะครับเราก็แค่รอเชื่อมต่อเท่านั้นเองตอนนี้ก็รอมาแล้วครับเร็วมากเลยสแกน QR แป๊บเดียวแล้วก็เชื่อมต่อแล้วตอนนี้เข้าใจว่าเราจะเชื่อมต่อกล้องได้แล้วนะครับโอเคผมจะวางกล้องไว้อีกมุมหนึ่งนะครับมาแล้วแป๊บเดียวก็โหลดมาแล้วคุ้นมากเลยครับเหมือนกล้อง OEM ตัวล่าสุดที่ผมรีวิวไปเลยนะครับตัวนี้บอกว่าเป็น 4G เนี่ยเขาก็ขึ้นมาแบบนี้นะครับผมอยากรู้ว่าตัว 4G เขาจะเป็นยังไงก็เลยลองสแกนเช็คดูครับตรงนี้นะครับสแกนดู 4G ตามโค้ดด้านข้างของกล้องตรงนี้นะครับเขาก็ขึ้นมาตามนี้นะตัวนี้เป็นออนไลน์อยู่นะครับเป็น TrueMove H เข้าใจว่าเป็นคลื่นสัญญาณของ TrueMove นะเขาน่าจะคุยกับทางผู้ผลิตของกล้องเรียบร้อยแล้วตัว Data ใช้1วันนะครับแล้วก็แพ็กเกจก็ตามนี้นะครับ Active อยู่นะตามสเปคหน้าร้านเขาบอกว่ากล้องตัวเนี้ยใช้งานได้99ปีก็คือ Unlimited เลย Data ใช้ไปเถอะนะครับใช้งานฟรีตลอดชีพเหมือนกล้องหลายๆยี่ห้อที่เขาขายอยู่ในปัจจุบันนะครับตัวนี้ก็มาดีนะ
แล้วก็เป็นกล้องในแพลตฟอร์มของ Tuya Smart Life นะครับก็ถือว่าเยี่ยมเลยผมคิดว่าน่าจะใช้ได้ตามที่เขาแจ้งนะแต่ก็ไม่แน่ใจอนาคตเหมือนกันตัวนี้เป็นกล้องที่เชื่อมต่อเน็ตอัตโนมัติเลยผ่าน 4G เขาบิวอินซิมมาให้แล้วเรียบร้อยไม่ต้องใส่ซิมนะก็ออกเน็ตได้เลยนะครับตอนนี้ผมยังไม่ได้เสียบโซลาร์เซลล์นะครับเป็นการรีวิวในห้องนะก็ให้ดูมุมกล้องไปก่อนนะครับอย่างของผมตอนนี้วางไว้อีกฝั่งหนึ่งของห้อง4x4 เมตรนะถือว่าเป็นกล้องมุมกว้างดีเนี่ยกว้างดีเลยสังเกตดูมุมห้องฝั่งซ้ายตรงนี้นะนี่นะครับแล้วก็ฝั่งขวาเกินมุมห้องนะสามารถเห็นประตูตรงนี้นะครับก็ถือว่ามุมของกล้องทั้งซ้ายทั้งขวาเห็นชัดนี่คือเปิดไฟอยู่นะแล้วก็เวลาอาจจะดึกนิดนึงนะครับตัวนี้ก็เป็นเวลาที่เงียบๆดีนะครับแบตเตอรี่อยู่ที่ 70% การส่งข้อมูลผ่าน 4G นะก็ถือว่าเร็วดีตอนนี้มือถือของผมเชื่อมต่อ Wi-Fi 5 g กนะแล้วก็ออกเน็ตส่วนกล้องเชื่อมต่อเน็ตโดยตรงผ่าน 4G นะครับก็ถือว่าเยี่ยมเลยเนี่ยผมให้กล้องขึ้นลงควบคุมได้ง่ายดีนะครับก็ถือว่าเร็วในระดับที่น่าพอใจนะครับตอนนี้ก็โอเคมากๆประมาณนี้นะให้ชมประมาณนี้มาดูเมนูกันนิดนึงนะครับเมนูก็คล้ายๆกับกล้องทั่วๆไปตามมาตรฐานของแอป Smart Life เลยนะครับตัวนี้ถ้าเป็นแนวตั้งก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับมีสัญญาณที่บอกอยู่ด้านบนนะครับแล้วก็ตรงนี้จะมีบอกปริมาณด้านล่างก็จะมีตัวนี้เป็นขยายเต็มจอมีกดแคปเจอร์รูปมีพูดปลายสายได้ยินโต้ตอบนะครับแล้วก็บันทึกวิดีโอแล้วก็ตรงนี้เป็นเมนูนะครับเมนูก็จะมี Playback มีดูแกลเลอรี่มีปรับสีนะครับปรับธีมนะแล้วก็มี Night Mode เปิดอินฟราเรดหรือว่าจะให้ส่องแสงขาวนะครับจริงๆเราปรับได้นะถ้าเปิดอินฟราเรดก็พอไฟดับก็จะเปิดอินฟราเรดให้เป็นขาวดำนะครับผมจะให้เป็นส่องแสงขาวไว้ก่อนดูเท่ๆนะแล้วก็ตัวนี้ป้องกันการสั่นไฟกระพริบนะแล้วก็เปิดเสียงตัวนี้เสียงกล้องจะให้ดังแค่ไหนนะครับเขาดัง default ประมาณนี้ motion detect motion tagging ก็คือกรณีที่กล้องสั่นไหวมีการเคลื่อนไหวก็ให้แจ้งเตือนนะครับส่วน motion detection ก็คือจับความเคลื่อนไหวหน้ากล้องถ้ามีคนเดินผ่านก็อาจจะไฟติดแจ้งเตือนนะครับเสียงไซเลนก็มาตรฐานนะเหมือนกล้อง OEM ตัวอื่นๆนะครับไฟส่องไฟตัวนี้นี่นะครับส่องไฟแล้วนะกล้องส่องไฟปิดไฟนะครับแล้วก็ถัดมาสุดท้าย Edit เมนูให้โชว์ขึ้นแอป Smart Life หรือโชว์หน้า Home นะครับก็ประมาณนี้อันนี้ไซส์ Add Size ได้ Add Location ได้แล้วก็การปรับซ้ายขวาขึ้นลงนะครับข้อความการแจ้งเตือนเนี่ยประมาณนี้เขาแจ้งเตือนที่ผมเดินผ่านประมาณนี้นะก็ถือว่าเยี่ยมเลยนะครับแจ้งเตือนเร็วดีปกติเข้าใจว่าตรงนี้เป็น OEM นะเหมือนกันหลายยี่ห้อนะแต่ขึ้นอยู่กับว่าแอปที่เขา develop ขึ้นมาครอบตัวนี้เป็นแอป MOS นะครับก็ถือว่านิ่งดีผมจะลองทดสอบปิดไฟนะครับให้มืดๆนะดูว่าเขาจะส่องสว่างเร็วไหมมาแล้วครับส่องสว่างเร็วดีคราวนี้มาดูว่าไฟสว่างแค่ไหนเนี่ยครับเยี่ยมเลยไฟสว่างมากนี่คือตอนนี้นะไฟสว่างที่มือผมนะแล้วก็ดูไฟในห้องนะเนี่ยสว่างมากๆนะครับชัดกริบเลยถือว่าเยี่ยมครับไฟกลางคืนสว่างดีนี่คือสุดผนังห้องในระยะประมาณ4เมตรนะครับถ้าสว่างขนาดนี้คิดว่า 4-8 เมตรก็น่าจะสว่างอยู่ถือว่าเยี่ยมเลยนะครับกับกลางคืนนะผมจะลองเปลี่ยนโหมดนะครับเปลี่ยนเป็นโหมดอินฟราเรดนะให้เขาปรับไฟดับแล้วเป็นอินฟราเรดส่องแสงขาวดำนะครับสักพักไฟก็จะดับเนี่ยเขาเป็นอินฟราเรดละอินฟราเรดก็ถือว่าเยี่ยมดีนะครับแรงมากขาวโพลนหมดเลยส่องสว่างสวนทางกับกล้องที่ผมติดไว้ตรงมุมซ้ายบนนะครับก็ถือว่าเยี่ยมนะชัดเจนดีทั้งอินฟราเรดแล้วก็ทั้งในส่วนของไฟแสงขาวนะครับในการตั้งค่าใช้งานกล้อง MOS ก็สามารถที่จะเข้ามาที่ตัวกล้องได้เลยนะครับหลังจากที่คุณเข้ามาหน้านี้นะตัวนี้เป็นแอป MOS นะครับเป็นแอปที่อยู่บนแพลตฟอร์มของ Smart Life นะแต่เป็นแอปที่เขา develop ขึ้นมาเองเป็นหน้าต่างครอบอีกทีนึงนะครับคุณก็จะเห็นหน้าตาแบบนี้กดเข้าไปที่กล้องนะครับหลังจากที่เชื่อมต่อกับกล้องเสร็จแล้วก็จะขึ้นมาโชว์ตามปกตินะครับตัวนี้ก็เป็นกล้องมาตรฐานที่เขาออกแบบมานะครับอย่างมือผมตัวเนี้ยก็ผ่าน 4G นะเขาจะมีกรอบด้วยนะแล้วก็สามารถที่จะใช้งานฟังก์ชันด้านล่างการตั้งค่าส่วนแรกก็จะตั้งค่าที่ตรงนี้เลยนะครับเมนูทางขวามือฟีเจอร์ตรงนี้นะสามารถตั้งค่า Night Mode ตั้งค่า Anti Flicker
ตั้งค่าให้กล้องหมุนตามคนนะครับแล้วก็มีการตรวจจับความเคลื่อนไหวเปิดเสียงไซเรนต์เปิดแสงนะครับตามนี้ได้เลยหรือว่าคุณจะเข้ามาตั้งค่าอย่างละเอียดก็เข้ามาที่จุด3จุดข้างบนนะครับเป็นการตั้งค่าตัวกล้องนะสามารถดูข้อมูลกล้องได้นะครับตามนี้ส่วน Network Device ตรงนี้จะเป็นของ Wi-Fi นะครับจะไม่มีนะตัวนี้เป็นกล้อง 4G ที่ออกเน็ตได้ตลอดเวลาใช้งานใน99ปีอยู่แล้วนะครับตามสเปคของเขานะจากนั้นก็เข้ามาดูที่วิดีโอเซตติ้งการตั้งค่าวิดีโอนะครับตัวนี้ก็ไม่มีการปรับเนื่องจากว่าเราไม่ได้กลับหัวถ้ากลับหัวคุณต้องปรับกล้องให้กลับหัวอีกทีนึงนะครับในโหมดเหมือนการตั้งค่าเมื่อสักครู่เลยผมตั้งเป็นอินฟราเรดนะครับหรือคุณจะให้ส่องแสงขาวก็ตามนี้นะครับแล้วก็ Time Watermark ก็คือสแตมป์เวลาลงไปเวลาและวันที่นะครับตัวไฟหน้ากล้อง Status Indicator ก็เปิดได้นะครับแล้วก็ PTZ สามารถที่จะให้สลับไปมาระหว่างตำแหน่งก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ Audio Setting สามารถปรับวอลลุ่มปรับเสียง Two Way Talk ตรงนี้ได้เลยนะครับ Power Management เป็น Status แบตเตอรี่ให้เราเช็คถ้าเกิดว่าแบตเตอรี่ต่ำกว่า 20% เขาจะแจ้งเตือนบนมือถือว่าแบตเตอรี่อ่อนนะต้องมีการชาร์จด่วนหรือไม่ก็ให้เรารับทราบว่าอาจจะต้องขยับหาแสงอะไรประมาณนี้นะครับเขาแค่เตือนบนมือถือนะก็ดีครับมีฟังก์ชันนี้ในการแจ้งเตือนเราให้ทราบด้วยนะครับแล้วก็ถัดมา Storage Setting ตัวนี้ผม format ไปแล้วนะครับผมใส่ memory card ไปแนะนำว่าให้ format ทุกครั้งที่คุณเปลี่ยน memory card ใหม่เพื่อให้กล้องปรับสภาพ memory card เป็น format ที่กล้องต้องการนะครับปกติแล้วถ้า memory card มาใหม่เนี่ยอาจจะเป็นอีกแบบนึงก็ได้นะครับแล้วเราให้กล้อง format เขาจะปรับให้เข้ากับตัวกล้องนะครับมีการ offline notification ก็คือเตือน offline นะครับเตือนกล้องหายไปจาก network อะไรประมาณนี้แล้วก็ถัดมา add to home screen ก็ได้หรือจะเป็นการเข้ามาอัปเดตแต่ว่าเขาเฟิร์มแวร์ล่าสุดแล้วก็อาจจะไม่ต้องอัปเดตนะครับมีความสามารถในการ restart กล้องตรงนี้ได้เลยนะครับก็ใช้งานง่ายดีนะฟังก์ชันน้อยแต่ก็ครบนะครับถือว่าเยี่ยมเลยกล้อง 4G ตัวนี้ส่วนตัวผมมองว่าเป็นกล้องที่ใช้งานดีใช้งานนิ่งๆเลยนะบนระบบแพลตฟอร์มของ Smart Life นะครับเป็นแอป MoS ถือว่าทำงานได้นิ่งมากเนี่ยผ่าน 4G แต่ก็เร็วดีนะครับถือว่าในระดับที่น่าพอใจนะทุกอย่างวิ่งอยู่บนเครือข่าย 4G ตลอดเวลานะครับซึ่งตรงนี้ก็ยืนยันกับทางร้านว่าสามารถที่จะใช้งานได้โดยเงื่อนไขอะไรบ้างลองอ่านสเปคตามหน้าร้านดูนะครับ